ในโลกที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วงานศิลปะจากฝีมือคนกลับมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นช่างแกะสลักหรือช่างปั้นเป็นอาชีพที่อาศัยฝีมือความอดทนและความละเอียดอ่อนสูงไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานไม้ดินปั้นหินหรือวัสดุอื่นๆผลงานจากปลายมือช่างเหล่านี้ล้วนสะท้อนวัฒนธรรมจิตวิญญาณและความเป็นตัวตนได้อย่างลึกซึ้งแต่จะเริ่มต้นสายทางนี้ได้อย่างไรมีทั้งข้อดีความเสี่ยงและไอเดียแบบไหนที่น่าสนใจมาร่วมค้นหาคำตอบไปด้วยกันข้อดีของการเป็นช่างแกะสลักช่างปั้นได้ใช้ทักษะเชิงศิลป์อย่างเต็มที่เหมาะกับคนที่รักงานประณีตชอบสร้างสรรค์สิ่งใหม่จากวัตถุดิบธรรมดาเป็นงานที่มีเอกลักษณ์ผลงานแต่ละชิ้นไม่เหมือนกันสร้างมูลค่าและชื่อเสียงให้กับตัวช่างสามารถสร้างอาชีพอิสระได้ทำงานในสตูดิโอของตนเองรับงานตามออเดอร์หรือขายผ่านช่องทางออนไลน์สืบสารงานหัตถกรรมไทยโดยเฉพาะในงานแกะสลักไม้งานประเพณีงานประดับโบราณถือเป็นการรักษาศิลปะวัฒนธรรมไทยไว้ความเสี่ยงและความท้าทายใช้เวลาฝึกฝนสูงต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือเป็นปีในการพัฒนาเทคนิคให้เชี่ยวชาญต้องใช้แรงกายและสายตาเยอะโดยเฉพาะงานไม้หินหรือวัสดุแข็งอาจเกิดอาการเมื่อยล้าหรือบาดเจ็บได้ตลาดเฉพาะกลุ่มงานศิลป์แบบนี้อาจไม่เหมาะกับตลาดแมสต้องหากลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนต้องลงทุนในอุปกรณ์เช่นมีดแกะสลักอุปกรณ์ปั้นเตาเผาหรือวัสดุเฉพาะด้านซึ่งมีต้นทุนช่วงเริ่มต้นไอเดียสำหรับมือใหม่อยากเริ่มต้นอาชีพช่างแกะสลักช่างปั้นเริ่มจากวัสดุพื้นฐานเช่นดินน้ำมันดินญี่ปุ่นหรือโฟมก่อนจะไปสู่ไม้หรือหินจริงเข้าเรียนกับช่างมืออาชีพคอร์สสั้นๆหรือฝึกงานกับช่างศิลป์โดยตรงช่วยให้เข้าใจเทคนิคจริงสร้างผลงานสะสมถ่ายภาพงานปั้นงานแกะสลักของตนเองเพื่อใช้โปรโมทในโซเชียลหรือเสนอขายเน้นเอกลักษณ์ในงานเช่นงานปั้นตัวการ์ตูนงานแกะสลักไทยประยุกต์หรือของตกแต่งสไตล์โมเดิร์นทดลองขายออนไลน์เช่นทาง Shopee หรือเปิดเพจ Facebook เพื่อสะสมฐานลูกค้าการเป็นช่างแกะสลักหรือช่างปั้นไม่ได้ขึ้นอยู่แค่พรสวรรค์แต่อยู่ที่ใจและความพยายามล้วนๆแม้จะเป็นอาชีพที่ต้องใช้แรงกายและความอดทนสูงแต่ก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่สร้างสรรค์สง่างามและสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตได้อย่างมั่นคงหากบริหารจัดการเป็นหากคุณมีใจรักในงานฝีมือและศิลปะงานนี้อาจเป็นทางเดินที่ใช่สำหรับคุณ